แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งที่วันนี้รายงานข่าวกันทั่วทั้งโซเชียลเลยก็คือรายงานข่าวเครื่องบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์ตกหลุมอากาศนะคะคือเริ่มต้นคือใน Facebook บันทึกไม่ลับของคนขับเครื่องบินค่ะก็เป็นแฟนเพจ Facebook ที่รวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับการบินวันนี้เขารายงานข่าวนะคะว่าสภาพอากาศที่ย่ำแย่ตลอดทั้งวันส่งผลทำให้วันนี้สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ซึ่งเดินทางจากสนามบินของกรุงลอนดอนนะคะปลายทางจะไปลงที่ชางงีของประเทศสิงคโปร์ค่ะเปลี่ยนเส้นทางฉุกเฉินมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิเนื่องจากว่าตกหลุมอากาศและได้รับรายงานว่ามีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ30คนและเสียชีวิต1คนนะคะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะคะพอมาลงสนามบินสุวรรณภูมิเราได้รับรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตอนนี้เนี่ยได้ช่วยเหลือนำผู้บาดเจ็บที่บาดเจ็บเล็กน้อยส่งโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์นะคะส่วนคนที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้ทีมแพทย์อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือในที่เกิดเหตุและมีการตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเบื้องต้นแล้วนะคะครับนี่ลงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับล่าสุดรายงานเบื้องต้นคือมีผู้บาดเจ็บประมาณ30คนและมีผู้เสียชีวิต1คนนะนี่คือบรรยากาศเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาที่สนามบินสุวรรณภูมินะในแฟนเพจสมาคมตอบโต้ภัยพิบัตินี่ดูภาพก่อนนะนี่คือภาพการลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บถ้ามีภาพต่อไปเลยครับนะฮะนี่คือผู้ได้รับบาดเจ็บบนเครื่องบินมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงนะนั่งรถเข็นออกมาครับเนี่ยอันนี้คือหน่วยกู้ภัยฉุกเฉินในบ้านเราที่ได้รับการประสานครับนะแล้วในแฟนเพจสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยได้มีการประมวลภาพครับเนี่ยอันนี้เป็นภาพนาทีที่หลังจากเครื่องบินลงจอดนะเอาแถบออกนิดนึงก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานกันนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิต1คนบาดเจ็บ30คนเครื่องบินของสิงคโปร์แอร์ไลน์เส้นทางลอนดอนสิงคโปร์ครับแต่ขอลงจอดฉุกเฉินที่สนามบินสุวรรณภูมิบ้านเรานะฮะนี่ครับอันนี้ของสิงคโปร์แอร์ไลน์นะฮะจะเห็นท้ายเครื่องบินนี่คือสภาพข้างในครับอันนี้เปิดเผยในแฟนเพจของคุณภูรินะฮะนี่สภาพข้างในนะครับเครื่องบินตกหลุมอากาศครับการตกหลุมอากาศของเครื่องบินเนี่ยความเสียหายหรือความรุนแรงมันจะแตกต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่กรณีครับแต่กรณีนี้แน่นอนว่ารุนแรงมากถึงขนาดมีผู้เสียชีวิต1คนล่าสุดสิงคโปร์แอร์ไลน์ได้มีการชี้แจงนะฮะเป็นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะฮะโดยทางสิงคโปร์แอร์ไลน์เนี่ยครับได้มีการระบุว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์ SQ321 จากลอนดอนไปสิงคโปร์พบสภาพอากาศปั่นป่วนรุนแรงระหว่างทางทำให้เครื่องบินต้องเบี่ยงนะคะเส้นทางบินไปยังกรุงเทพและจะลงจอดเวลา 15:45 นาทีตามเวลาท้องถิ่นเราได้ยืนยันว่ามีการบาดเจ็บและเสียชีวิต1รายบนเครื่องบินนะคะเป็นเครื่อง Boeing 777-300ER ในเครื่องลำนี้มีผู้โดยสารทั้งหมด211คนนะคะเป็นลูกเรือเนี่ย18คนบนเครื่องบินและทางสิงคโปร์แอร์ไลน์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตครับนะอันนี้ก็ยืนยันโดยสายการบินเองว่ามีผู้เสียชีวิต1รายนะทีนี้สาเหตุรวมถึงเหตุการณ์ข้างในยังไม่มีรายละเอียดออกมาว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วในขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุการช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นอย่างไรอันนี้คงเป็นประเด็นที่ต้องตามกันต่อรวมไปถึงรายละเอียดครับผู้เสียชีวิตเป็นใครผู้ได้รับบาดเจ็บมีใครบ้างแต่อันนี้เป็นอุทาหรณ์ถึงขนาดทำให้ CAAT ได้มีการออกแจ้งเป็นประกาศในแฟนเพจเรียนผู้โดยสารกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทางแล้วก็ทำเป็นแบนเนอร์เลยครับว่าการโดยสารเครื่องบินเนี่ยนั่งอยู่กับเครื่องบินนั่งอยู่ในบนเก้าอี้เนี่ยนะก็ต้องคาดเข็มขัดจึงจะปลอดภัยนะมีทำเป็นแบนเนอร์เลยนะครับโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยระหว่างที่เครื่องบินขึ้นและลงอันนี้แน่นอนเกิดอุบัติเหตุบ่อยสุดนะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลานะแล้วก็ระหว่างที่บินเครื่องบินอยู่ที่ระดับสูง
นะก็ยังต้องคาดเข็มขัดอยู่ฮะเพื่อความปลอดภัยเพราะมันตกหลุมอากาศได้ทุกเมื่อเนี่ยแล้วเวลาตกหลุมอากาศจะทำให้ผู้โดยสารลอยขึ้นไปกระแทกกับส่วนต่างๆของเครื่องบินได้หากห่มผ้าให้รัดเข็มขัดเหนือผ้าห่มนะแล้วก็หลังจากเครื่องบินลงพื้นดินแล้วนะก็ยังจะมีช่วงที่ต้องขับเคลื่อนไปยังหลุมจอดนะเพราะฉะนั้นอาจมีการเบรกกระทันหันผู้โดยสารก็ยังต้องรัดเข็มขัดนะนี่คือคำเตือนจากสำนักงานการบินพลเรือนนะหลังจากเกิดเหตุนี้ขึ้นมาครับนะเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับคนโดยทางโดยเครื่องบินนะเพราะว่าคนที่ขึ้นไปปุ๊บไม่รู้หรอกว่าสภาพอากาศจะเจอกับอะไรไงนะเพราะฉะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนนะกรณีนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาเป็นอุทาหรณ์เส้นทางไม่ได้มาเมืองไทยนะแต่ถึงกับต้องลงจอดฉุกเฉินเลยนะอันนี้ก็เป็นข่าวล่ามาไวเมื่อสักครู่นี้ทีนี้วันนี้เรื่องเกี่ยวกับโบราณวัตถุสำคัญสมบัติของชาติที่เราได้รับคืนมามันมีทั้งประเด็นเรื่องความปลื้มปิติใจและมันมีประเด็นต่อด้วยครับท่านผู้ชมประเด็นก็คือมันไม่มีแค่2ชิ้นนี้ทีนี้มันมีชิ้นอื่นๆที่ยังจัดแสดงอยู่ที่สหรัฐอเมริกาพิพิธภัณฑ์เดียวกับที่เขาคืนให้เรานี่แหละแล้วที่ผ่านมาเราอยู่ระหว่างการขอคืนเรื่องยังไม่จบด้วยแต่ที่เขาคืนให้เราเนี่ยคือรีบชิงคืนเพราะว่ามีเรื่องคดีกันอยู่แต่เมื่อได้คืนมาเราก็ขอบคุณนะไปดูบรรยากาศการรับมอบวันนี้ก่อนครับก่อนจะไปตามต่อว่าไอ้ที่เหลือเนี่ยมันมีกี่อันยังไงนี่คือที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติวันนี้ครับนะคุณสุดาวันหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะเป็นตัวแทนรับมอบครับนะเป็นประธานในพิธีรับมอบโบราณวัตถุประติมากรรมสำริดรูปพระศิวะหรือที่รู้จักกันในนามโกลเด้นบอยแล้วก็ประติมากรรมรูปสตรีพนมมือที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครกรุงเทพวันนี้นะครับเดี๋ยวดูภาพนิ่งชัดๆนะฮะเดี๋ยวดูภาพนิ่งชัดๆก่อนว่าสวยงามขนาดไหนนะฮะภาพโกลเด้นบอยนะนี่คือมาที่พิพิธภัณฑ์สถานบ้านเราแล้วนะครับนะพอดูใกล้ๆเมื่อสักครู่เนี่ยโอ้โหดูทรงคุณค่ามากแล้วนี่ฮะนี่คือเดินทางมาถึงเมื่อวานนะแล้วมีพิธีรับมอบวันนี้ครับนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะก็จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าชมได้ครับนะนี่จัดแสดงเอามาวางประกอบการแถลงนะวันนี้นี่จัดแสดงแบบนี้ครับแล้วก็วันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมฮะไปเป็นประธานในพิธีรับมอบครับนะและได้มีการเปิดเผยเพิ่มเติมด้วยว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรจะเห็นแขกเรือนะฮะวันนี้นะมีทั้งเจ้าหน้าที่ข้าราชการสื่อมวลชนไปเยอะมากนะแล้วก็มีต่างชาติสนใจด้วยนะฮะนี่ครับเดี๋ยวเราฟังท่านรัฐมนตรีวันนี้เป็นการรับมอบโบราณวัตถุนะคะจากทางพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งเราได้รับมอบทั้งหมด2รายการนะคะก็เป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นทางด้านขวามือก็คือ Golden Boy นะคะส่วนทางด้านซ้ายมือก็คือเป็นประติมากรรมรูปสตรีพนมมือนะคะก็ทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีด้วยความทำงานบูรณาการกันไม่ว่าจะเป็นจากทางกระทรวงวัฒนธรรมเองรวมไปถึงกระทรวงต่างประเทศและสำคัญที่สุดนะคะก็จากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนนะคะก็ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็จนมีวันนี้นะคะก็คือจริงๆแล้วทั้ง2รายการเนี่ยนำมาส่งถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะแล้วก็วันนี้ได้มีการรับมอบอย่างเป็นทางการแล้วก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้ค่ะเราจะมีการเปิดให้ประชาชนได้เข้ามาชมได้ด้วยนะคะที่นี่นะคะค่ะก็เป็นวันที่ปลื้มปิตินะท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะท่านปลัดยุพาก็ไปร่วมงานด้วยแล้วก็ทางอธิบดีกรมศิลปากรครับคุณพนมบุตรจันทรโชตินะฮะวันนี้ให้รายละเอียดเพิ่มว่าโบราณวัตถุที่ได้รับคืนมานี้เป็นโบราณวัตถุที่มีความสำคัญแสดงถึงร่องรอยหลักฐานความรุ่งเรืองในดินแดนที่ราบสูงโคราชอายุราวพุทธศตวรรษที่16หรือเกือบ 1,000 ปีมาแล้วครับเป็นประติมากรรมรูปบุรุษสวมเครื่องแบบนะเป็นเครื่องทรงแบบบุคคลชั้นสูงเป็นโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมซึ่งพบไม่มากนักเทคนิคการสร้างแบบพิเศษคือหล่อด้วยสำริดแต่งกายแบบบุคคลชั้นสูงมีร่องรอยการประดับด้วยโลหะเงินและทองนะนักข่าวถามว่าโบราณวัตถุ2ชิ้นนี้อาจเป็นต้นกำเนิดอารยธรรมเขมรโบราณก่อนอารยธรรมเขมรโบราณในกัมพูชาหรือไม่
โอ้โหนักข่าวถามคำถามนี้อธิบดีกรมศิลป์เนี่ยนะท่านตอบอย่างระมัดระวังนะเพราะมันจะเป็นประเด็นเป็นดราม่าข้ามชาติได้ท่านบอกว่าคือในอดีตเนี่ยต้องพูดกันก่อนว่ามันยังไม่มีประเทศไทยหรือประเทศกัมพูชาที่จะมาขีดพรมแดนแบบนี้นะมันเป็นอาณาจักรแล้วอาณาจักรแต่ละยุคสมัยเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยนครวัดนครธมเนี่ยถือเป็นศูนย์กลางยิ่งใหญ่แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีเมืองโบราณที่อยู่รายรอบนครวัดนครธมในพื้นที่แถวอีสานใต้เป็นดินแดนที่รุ่งเรืองเช่นเดียวกันแล้วมีรากทางวัฒนธรรมร่วมกับอาณาจักรเขมรโบราณด้วยเช่นกันนี่อันนี้อธิบดีหรือทูตฮะตอบเนี่ยภาษาเนี่ยกลมกล่อมมากนะแล้วนักข่าวถามอีกทีนี้กระแสวัตถุโบราณกลับมาอยู่ในความสนใจของคนไทยอีกครั้งโดยเฉพาะการทวงคืนท่านรัฐมนตรีท่านอธิบดีว่ายังไงแอบลักลอบขายวัตถุโบราณกันอยู่โดยเฉพาะในกรุงเทพกรมศิลปากรจะบังคับใช้กฎหมายยังไงบ้างเชิญท่านอธิบดีก็ตอนนี้ถ้าท่านที่ติดตามข่าวเรื่องโบราณวัตถุนะจะเห็นว่าปลายปีที่แล้วเนี่ยเราได้ร่วมกับตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยจับนักค้าโบราณวัตถุรายใหญ่แล้วก็มีการยึดของกลางมีการลงโทษตามตัวบทกฎหมายซึ่งโทษมันจะมีทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นเรื่องกฎหมายเนี่ยเรากำลังไม่ใช่กำลังกฎหมายมันมีบทลงโทษอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้เราจะทำให้มันเข้มข้นขึ้นเราจะมีการตรวจสอบทั้งในเรื่องของการลงโฆษณาค้าโบราณวัตถุใน Facebook ในสื่อโซเชียลต่างๆหลังจากนั้นเนี่ยเราทำงานแบบบูรณาการร่วมกับทางตำรวจเราทำงานบูรณาการกับฝ่ายกฎหมายซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าเราทำไปพร้อมกันก็คือปราบปรามจับคนทำผิดมาลงโทษก็ทั้งจำทั้งปรับแล้วเราก็ทำทั้งป้องปรามการให้ความรู้สอนให้คนเห็นถึงคุณค่าของโบราณวัตถุเพราะว่านี่วิธีที่ยั่งยืนกว่าก็คือให้คนเห็นถึงคุณค่าจะได้ไม่ไปขุดมาขายอันนี้เราทำอยู่ตลอดเพียงแต่ว่ามันเป็นข่าวบ้างมันไม่เป็นข่าวบ้างแต่อย่างว่าครับมันการขโมยโบราณวัตถุก็เหมือนการโจรกรรมสิ่งต่างๆคนขโมยกับคนตามจับมันก็จะต่างกันแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าสถิติของการลักลอบขุดโบราณวัตถุมันลดน้อยลงครับผมอันนี้ท่านอธิบดีตอบในภาพรวมนะฮะเรื่องของการทั้งป้องกันตั้งแต่ตอนที่จะมีคนไปขุดแล้วส่งออกไปขายนะส่วนการประมูลขายเนี่ยแน่นอนมันก็จะมีบางส่วนที่ถูกลักลอบนะแล้วที่ผ่านมาเราก็พยายามทำตรงนี้ตรงที่การจะไปลักลอบขุดพยายามให้ความรู้แล้วก็จับที่เป็นขบวนการมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ